the strings louder. โอเคครับกับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยฮะวันนี้มาอยู่กับรายการเกมสายตลอดนะวันนี้เราจะไปรับรายงานกันหลังจากที่หายกันมานานมากไม่รู้ทุกคนจะคิดถึงไหมนะเพราะไม่มีคนนะฮะไม่มีคนติดตามนะฮะแหมหนาวจับใจนะช่วงนี้หนาวมากนี่แหละตรงที่ผมล้มนะเนี่ยคุณเห็นรั้วบ้านนี้ไหมสีน้ำตาลไหมเนี่ยจำไว้นะแล้วเนี่ยผมล้มมาแต่ตรงเนี้ยเขารถผมอ่ะมันไหลไปชนรั้วบ้านเขาเลยนี่ยังไม่ไกลๆอ่ะคือแบบนั่งกลางถนนคือไม่รู้ที่อะไรเลยคือแบบไม่เดี่ยวรถปึ๊บยิ่งมาไม่นั่งกลางถนนคือแบบอะไรวะโอ้โหขี่รถตอนเช้าอ่ะหนาวแน่นอนสวัสดีดูแลตัวเองด้วยหนาวเกินแข็งหมดตัวแล้วเนี่ยขับตอนเช้าแล้วเจ็บขึ้นแล้วก็ดูเย็นๆเนาะดีกว่าร้อนดีกว่าอากาศร้อนนี่ขนาดใส่แบบนี่ขนาดนี้แล้วยังหนาวเลยหนาวจริงๆโอ้ยรับแรงรับอยู่แต่ไม่รู้นะว่าติดตามกันอยู่หรือเปล่าก็ใครที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณนะใครที่ติดตามไปแล้วก็กลับมาติดตามใหม่ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่
นาดสมองแบบ ขนาดจะพูดอะไรยังคิดไม่ออกเลย ไอ้คืนที่เงียบๆนี่คือไม่หาคำพูดนะหนาวเกินหนาวเกิน ไม่ได้แอปหนาวจริงหนาวจริงหนาวจัง 2,000 years later. 9501ครับ95ครับ ไม่ปล่อยอะไรครับ ครับ ปล่อยเลย ครับ 9195ครับข้างหน้าโอ้ร้านมีเยอะแยะมากมายมากมาย
ดนตรีบรรเลงได้ยินเป็นเพลงที่ว่ารักแท้แพ้